ตัวเอ้ยตัวเลขไม่ใหญ่โอ้ยไม่ใหญ่ตัวเลขกินนะวันนี้นะ1,900พูน1,960 บาทสิเอาหัวเฉยเหมือน ซื้อ สิเอาเข็น ซื้อ95ออก85ซื้อ62ออก72แต้มเดียว บอกไม่แน่ บ่เป็นย้อนโลภแหละชื่อ50 บาท บอกไม่แน่บอกไม่แน่ดูหึ เอ้ย บอกไม่แน่เด็กนะบอกไม่ได้อยุหึบอกไม่ บอกไหมบอกไม่ทำไหมไหมลูก ยิ้มยิ้มโอ้ย ว้าวเลขเชือกหยังมาแรงเลขเชือกหยังเลขเชือกหยังเออเลขเชือกหยั ว้าว ง นี่นะอีลอยเขาขายหน้าซื้อ บอก